อย่าไปปิดเลยไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องหิ้มกันหิ้มกันติ๊กๆเนี่ยว่าซ้ำหัวเพราะว่าตัวนี้ไก่ตัวอยู่ที่คือว่ามาต่อไก่เขาไปเงี้ยจ้ะวัน2-3ก้อนนี่กันน้ำจ้ำผมมาทางผิวท่อนนะ